เชคดรมุฮัมมัด อัลอาริฟี นักวิชาการคลื่นลูกใหม่แห่งคาบสมุทรอาหรับ เชคดรมุฮัมมัด อัลอาริฟี เกิดปี 1970 เป็นนักวิชาการรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง ด้วยกับคุณสมบัติด้านความรู้ และผลงานทางวิชาการที่น่าสนใจมีความหลากหลาย ทั้งงานเขียน หนังสือที่น่าประทับใจหลายเล่ม คุตบะห์ ปาฐกถา รวมทั้งเทป วิดีโอ และการบรรยายในช่องทีวีต่างๆ ที่โดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง ด้วยลักษณะที่กระตือรือร้นในการพูด การบรรยายอย่างมีจิตวิทยา มีไหวพริบในการตอบคำถาม และเล่าเรื่องได้สนุกชวนติดตาม รวมทั้งบทบาทที่สำคัญในการเคลื่อนไหวงานดะวะห์ภาคสนามของท่านในประเทศต่างๆทั่วโลก ทำให้วันนี้ท่านได้เป็นหนึ่งในนักดะวะห์ที่มีอายุไม่มาก แต่มีอิทธิพลต่อคนจำนวนมากมาย เชคดรมุฮัมมัด อัลอาริฟี สืบเชื้อสายมาจากเผ่านักรบอาหรับบะดูมักซูม ซึ่งเป็นลูกหลานแห่งแม่ทัพคนสำคัญของประวัติศาสตร์อิสลาม คอลิด บินวาลีด ผู้ที่ได้รับฉายาว่าไซฟุลลอฮ์ ท่านเป็นลูกศิษย์ของเชคบินบาซในขณะเป็นวัยรุ่น ท่านจบปริญญาเอกด้วยวิทยานิพนธ์เรื่องการศึกษามุมมองของชัยคุลอิสลาม อิบนุตัยมียะห์ เรื่องซูฟี ที่มหาวิทยาลัยอัลอิหม่ามมุฮัมมัด อิบนุซะอูด กรุงริยาด ปัจจุบันท่านเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยทั้งในและต่างประเทศ และยังเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยคิงซาอูดของริยาด ด้านการเคลื่อนไหวผู้อิสลาม ท่านเป็นผู้ก่อตั้งและแกนนำองค์กรดะวะห์จำนวนมาก และเป็นที่ปรึกษาขององค์กรทั้งในประเทศและองค์กรอิสลามนานาชาติ หนังสือของท่านทั้งหมด 20 กว่าเล่ม ขายได้ถึงกว่า 1 ล้านเล่ม โดยมีรูปแบบที่โดดเด่น รูปภาพประกอบสีสันที่สวยงามทั้งเล่ม ราคาไม่แพง มีทั้งขายและแจกฟรี ส่วนใหญ่จะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ในประเด็นที่สำคัญและน่าสนใจ It is taught in the Quran for big and small